มาเก็บราสเบอร์รี่กันนี่คือต้นราสเบอร์รี่นะคะก็เดี๋ยวจะเก็บไปทำขนมราสเบอร์รี่เนี่ยมันจะค่อยๆทยอยกันสุกมันก็จะมีบางส่วนที่สุกแล้วก็จะเป็นลูกที่แดงเข้มขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นพวกนี้อันนี้ก็คือสุกแล้วเวลาเก็บอันที่สุกแล้วเนี่ยก็คือพอจับปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยแล้วมันก็จะเหลือขั้วไว้บนต้นเป็นขั้วสีขาวๆเก็บให้ดูอีกอันนึงพอดึงออกมาปุ๊บการจะดูว่าราสเบอร์รี่อันไหนสุกแล้วนะคะก็ให้ค่อยๆดึงมันดูอย่างเช่นอันเนี้ยไม่หลุดออกมาง่ายๆแปลว่ายังไม่สุกถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยอย่างเช่นอันข้างบนนี้พอจับปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาให้เราง่ายๆเลยนี่เมื่อกี้เผลอดึงแรงไปนิดนึงหลุดมาทั้งขั้วเลยแต่อันนี้คือยังไม่สุกนะคะยังขาวๆอยู่แล้วก็ยังไม่หลุดจากขั้วด้วยตอนนี้เราก็ได้ราสเบอร์รี่1 ตะกร้านะคะอันนี้ตะกร้า1 7 เหรียญแล้วเมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ยเขาให้ซื้อตะกร้าด้วยก็เป็นอีก50 เซนต์เท่ากับรวมกันตะกร้านี้7 เหรียญ 50ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาราสเบอร์รี่ตะกร้านี้กลับไปทำขนมกินกันค่ะไปค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำมูสราสเบอร์รี่จากราสเบอร์รี่ที่เราไปเก็บกันมานะคะก็ให้ตวงอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องทำไปตวงไปเดี๋ยวสูตรจะขึ้นมาให้ที่ข้างๆนะคะแล้วก็หลังจากตวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเริ่มด้วยการเอาเจลาตินมาผสมกับน้ำเย็นเพื่อที่จะบูมให้มันขึ้นหลังจากผสมแล้วทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะคะทิ้งอันนี้ไว้เลยทิ้งไว้ข้างๆหลังจากนั้นเราจะเอาราสเบอร์รี่ที่ตวงเอาไว้แล้วมาบดความจริงถ้าใครมีเครื่องปั่นหรือจะทำเยอะใช้เครื่องปั่นก็ได้แต่วันนี้เทียวจะแค่ใช้มือก็พอเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปตั้งเตากันค่ะหลังจากครบ5 นาทีที่พักเจลาตินทิ้งไว้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาผสมเข้าด้วยกันบนหม้อนะคะเพื่อที่จะให้กวนให้น้ำตาลละลายแล้วก็เจลาตินละลายด้วยคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดนะคะใครไม่ชอบเมล็ดของราสเบอร์รี่นี่สามารถเอาไปกรองออกได้แต่บังเอิญว่าเชลชอบที่มันกรุบๆดีฉะนั้นเราจะทิ้งมันเอาไว้พอเดือดแบบนี้แล้วก็ปิดไฟแล้วทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยค่ะเราจะมาทำในส่วนของช็อกโกแลตกันนะคะเริ่มด้วยการเอานม2 ช้อนโต๊ะแยกออกมาเพื่อที่จะมาบูมกับเจลาตินเอาเจลาตินผสมเข้าไปในส่วนของนมนะคะแล้วก็คนให้ละลาย
หลังจากนั้นเราจะเอานมกับช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟค่อยๆใส่นะคะถ้าว่าเวฟทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวช็อกโกแลตจะไหม้ฉะนั้นค่อยๆสักทีละครึ่งนาทีนาทีหนึ่งเราจะทิ้งตรงนี้ไว้ให้เย็นเหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาไปผสมกับส่วนผสมของวิปครีม ระหว่างที่รอส่วนเย็นนี่เราก็จะมาทำในส่วนของวิปครีมกันนะคะ ก็คือเราจะเอาวิปครีมมาปั่นจนขึ้นฟู เท่านี้ส่วนวิปครีมของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามันไปผสมกับอีกส่วนหนึ่งของเรากัน ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมของเราทั้งหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ทำราสเบอร์รี่ก่อนเนี่ย คือความจริงจะเอาราสเบอร์รี่ไว้ข้างบน แต่ว่าราสเบอร์รี่ใช้เวลาเย็นพักให้เย็นนานกว่าช็อกโกแลตก็เลยทำราสเบอร์รี่ก่อน อย่าคนแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวฟองอากาศจะขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะไปใส่ในถ้วยของเราที่เราเตรียมไว้แล้ว หลังจากนั้นเราจะเอาส่วนนี้ไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะเพื่อที่ให้อันนี้เสร็จตัวแล้วก็รอให้ราสเบอร์รี่ของเราเย็นกว่านี้นิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะเอาส่วนราสเบอร์รี่ที่เย็นแล้วนะคะมาใส่กับวิปปิ้งครีมของเรา หลังจากนั้นนี่เราก็สามารถตกแต่งด้วยราสเบอร์รี่แล้วก็ใบมิ้นท์แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ให้เย็นได้เลย